คุณยังจำคนที่เดินสวนกันเมื่อ5 นาทีที่แล้วได้อยู่หรือเปล่าครับคำถามนี้คือคำถามที่ผมถูกถามจากตำรวจท่านหนึ่งที่ทำหน้าที่สเก็ตภาพคนร้ายจากคำบอกเล่าของผู้เห็นเหตุการณ์เราไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าคนเมื่อ5 นาทีที่เราเดินสวนกันเขาอาจจะไปก่อเหตุอะไรบางอย่างและคำบอกเล่าที่เราจดจำใบหน้าของคนคนนั้นได้จะเป็นประโยชน์ต่อการสเก็ตภาพคนร้ายเพื่อนนำไปสู่การจับกลุ่มตำรวจท่านนั้นคือผู้กำกับป้อมชัยวัฒน์บูรณะซึ่งผมทราบมาว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นตำรวจนั้นไม่ได้มาจากการเรียนนักเรียนตำรวจแต่มาจากการที่เขาเรียนศิลปะผมทราบมาว่าพี่ป้อมจริงๆแล้วเกิดกรุงเทพแต่เป็นคนเพชรบุรีเกิดกรุงเทพครับครับคุณพ่อเป็นคนเพชรบุรีครับแล้วก็คุณแม่เป็นคนจังหวัดนครปฐมอ๋อแล้วทำไมมาเกิดกรุงเทพครับก็จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีคุณยายซึ่งเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีครับมีญาติมีอะไรต่างๆแล้วคุณพ่อเนี่ยก็จะเข้ามาทำงานในกรุงเทพแล้วหลังจากนั้นก็ไปโตที่เพชรบุรีไปโตที่จังหวัดเพชรบุรีครับณเวลานั้นเนี่ยพอเราเรียนถึงป .4 ปั๊บเนี่ยเราก็จะมาต่อที่กรุงเทพซึ่งย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วใช่ครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะพามาอยู่กรุงเทพในเรื่องของศิลปะเนี่ยผมเชื่อว่ามันเกิดจากข้างในมากกว่ามันเกิดจากจิตใจไม่มีใครสอนนะครับหัดเองก็เรียนแบบก็คือแบบว่าก็คือการเรียนแบบนั่งดูรูปนึงแล้วก็ลองพยายามวาดให้เหมือนที่สุดใช่ครับนั่นคือจุดเริ่มฮะจุดเริ่มของความรักศิลปะก็ผมถึงบอกบางทีมันอธิบายไม่ได้นะเราอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราชอบศิลปะอะไรต่างๆแต่ว่ามันเกิดจากข้างในมากกว่าเกิดจากความรู้สึกในด้านจิตใจแล้วก็มีความชอบแล้วก็อยากจะทำแค่นี้เราก็ทำเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราทำคือการเขียนลอกเรียนภาพพอร์เทรตอันนี้พอเขียนมาแล้วเนี่ยมันมีความคล้ายนะครับพอมีความคล้ายปั๊บเนี่ยหลายๆคนมองสวยชมเหมือนพอมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ทำต่อภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3เราก็พยายามหาภาพที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นมันก็เหมือนได้ฝึกฝนไปเรื่อยๆมันก็เหมือนการได้ฝึกฝนนะครับแต่ฝึกฝนแบบไม่ได้มีอาจารย์ในช่วงวัยเด็กเนี่ยโลกทัศน์เราก็แคบนะมุมมองเราก็แคบไม่มีสื่อโซเชียลไม่มีอะไรที่จะให้เราเข้าไปดูอะไรเลยสิ่งที่เราเห็นในสิ่งแวดล้อมก็คือคุณพ่อเพื่อนเป็นตำรวจคุณพ่อเพื่อนเป็นทหารหรือความคิดของเราเนี่ยเราคิดว่าเราเนี่ยด้วยความที่เราเรียนไม่เก่งเราไม่มีทางที่จะไปเข้าไปอยู่ในจุดนั้นได้เลยมันคิดว่ามันไกลเกินเอื้อมเลยนะครับไกลเกินเอื้อมในสมัยนั้นเนี่ยจบมศ.3เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใช้เส้นทางเดินได้คือวิชาชีพก็คือในอดีตเขาจะคิดกันว่าถ้าเรียนมศ.4 มศ.5 เพื่อไปเข้ามหาวิทยาลัยหรือจะไปสายอาชีพเช่นปวชปวสใช่ไหมครับใช่ที่ป้อมเลยตัดสินใจรู้ว่าตัวเองไม่ได้เรียนเก่งที่จะไปเรียนมหาลัยต่อใช่ครับนั้นเราไปสายอาชีพเลยใช่ครับเราเริ่มคิดได้แล้วว่าทำอะไรไม่ได้ก็คือเป็นครูศิลปะนะครับแต่จริงๆจะบอกตรงว่าความคิดนี้มันมีสิ่งที่มันค้านอยู่ในใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่ชอบอาชีพครูเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะครับแล้วก็ทักษะในเรื่องของการเป็นครูเนี่ยเราคิดว่ามันยากนะครับแต่ว่าในที่สุดก็คือเลือกสุดท้ายวันนี้ก็หนีไม่พ้นเหมือนกันนะครับก็หนีไม่พ้น ต้องเป็นครูอยู่ดีครับคำถามที่ผมอยากรู้ที่สุดเลยตอนที่พี่ป้อมไปบอกคุณพ่อคุณแม่เขาสนับสนุนเราไหมครับเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้การสนับสนุนเลือกตามใจรักแล้วก็สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดแล้วยิ่งมารู้ตอนหลังว่ามีสถาบันที่เราจะศึกษาต่อเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราเกิดความมั่นใจว่าเราเลือกถูกแล้วเอาไว้ไปแก้ปัญหาเอาแล้วกันจบไปแล้วจะทำงานอะไรก็ค่อยว่ากันครับแต่เอาสิ่งที่ชอบก่อนใช่ครับสิ่งที่ผมได้จากการพูดคุยกับผู้กำกับป้อมผมว่านั่นคือการรู้จักตัวเองการที่แกได้ไปเรียนศิลปะ
มันเกิดจากการที่พ่อแม่รักและเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่ลูกต้องการและอยากจะเป็นศิลปะหากย้อนกลับไป 40-50 ปีที่แล้วในจังหวัดเพชรบุรีผมเชื่อว่าคงไม่ได้มีตัวอย่างให้ได้เห็นมากนักว่าคนที่ประสบความสำเร็จจากการเรียนศิลปะนั้นเป็นใครและคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็คงไม่ได้กล้าที่จะให้ลูกนั้นได้ไปเรียนศิลปะเพราะกลัวคำว่าศิลปินไส้แห้งซึ่งนั่นคือความโชคดีที่วันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าถ้าให้พี่ป้อมได้ลองตัดสินใจเองวันนั้นไม่มีใครรู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือหนทางที่พี่ป้อมจะได้เป็นตำรวจพอเราเรียนไทยวิจิตรศิลป์แล้วชีวิตมันเป็นยังไงต่อครับพี่ป้อมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันเป็นยังไงต่อครับเรียนไทยวิจิตรเนี่ยพอเราเรียนเราจะมีความมั่นใจขึ้นในเรื่องของศิลปะคือเราได้รู้จริงแล้วเก่งไม่เก่งว่ากันอีกเรื่องนะแต่รู้จริงแล้วรู้ว่าศิลปะทำอะไรบ้างเรียนอะไรบ้างแล้วต่อไปมีสถาบันที่จะเรียนต่ออะไรบ้างยังไงบ้างนะครับแล้วก็ต่อไปจบไปแล้วจะเรียนอะไรต่อจากเหนือจากพ่อช่างขึ้นไปหรือว่าจะเป็นการทำงานจะมีงานอะไรที่จะรองรับมันเหมือนว่าเราเห็นหนทางข้างหน้าแล้วว่าชีวิตเราจะไปยังไงเนี่ยครับใช่ครับก็มันเหมือนเรามีสถาบันเนี้ยบอกตรงๆว่าการเริ่มเรียนปวชเนี่ยเป็นจุดเริ่มที่เราจะต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะสอบต่อวิทยาลัยพ่อช่างให้ได้แผน2ไม่มีเพราะฉะนั้นแผน1ต้องสำเร็จให้ได้แผน1ต้องสำเร็จให้ได้คือใฝ่ฝันมากนะครับคือความใฝ่ฝันสูงสุดเลยว่าวิทยาลัยพ่อช่างต้องได้แล้วก็คณะที่จะต้องเรียนให้ได้ก็คือจิตรกรรมสากลเพราะอะไรครับก็เป็นคณะวิจิตรศิลป์ซึ่งเป็นคณะตรงซึ่งเราเรียนเกี่ยวกับการเขียนรูปการทออิ่งการเขียนสีน้ำมันอะไรต่างๆเราเดินมาด้วยความรักในการเขียนภาพแต่ในท้ายที่สุดเราก็ได้เข้ามาเป็นนักศึกษาของพ่อช่างใช่ครับดีใจมากนะครับก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมากตอนที่เราเรียนอยู่พ่อช่างเรามีไปทำงานที่ไหนครับตอนเรียนพ่อช่างเนี่ยนะครับเราเรียนภาคเช้าพอช่วงบ่ายเราก็จะไปทำงานในห้างสรรพสินค้าเขาเรียกว่าฝ่ายศิลป์ของห้างซึ่งทำงานเวลากลางคืนนะครับห้างปิดเมื่อไหร่ก็เริ่มงานฝ่ายศิลป์เริ่มงานนะครับอันนี้เราก็มีความโชคดีที่เราเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยอันนี้มันเป็นอาชีพพิเศษที่เราเลือกเองหรือว่าเพราะอะไรเราถึงไปทำครับในวัยรุ่นเนี่ยเราก็ต้องอยากมีเงินนะอยากมีเงินที่มันนอกเหนือจากค่าขนมเราจากค่าที่คุณพ่อคุณแม่ให้ครับสิ่งนี้มันทำให้เรายึดติดมาตลอดเรื่องของการเข้าใจผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญสังคมเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเรียนรู้เรื่องราวต่างๆไม่ใช่ตัวเราคนเดียวที่อยู่ในสังคมเพราะฉะนั้นเราอยู่กับสังคมเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจคนอื่นเนี่ยเราอยู่ไม่ได้คือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยการที่เราจะสร้างหรือทำอะไรต่างๆเหล่านี้โครงสร้างเป็นสิ่งสำคัญอันนี้ก็เป็นหลักหนึ่งที่เรายึดใช้มาได้ตลอดเกือบทั้งชีวิตนี่อันนี้คือแนวคิดจากศิลปะเลยนะคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้นะแต่อันนี้คือสิ่งที่เราได้สิ่งที่เราคิดแล้วเราปฏิบัติมาให้มองโครงสร้างและภาพรวมคล้ายๆกับงานศิลปะแต่เอามาประยุกต์ใช้ในภาคอื่นๆในชีวิตของเราใช่ครับครับไม่น่าเชื่อนะครับว่ามุมมองการทำงานศิลปะมันทำให้เราเห็นและเข้าใจคนอื่นในสังคมมากขึ้นสิ่งที่ได้จากการที่พี่ป้อมไปเรียนศิลปะเพื่อจะได้พัฒนาตัวเองได้เรียนรู้หลายๆอย่างมันทำให้พี่ป้อมเห็นโครงสร้างในทุกอย่างเห็นภาพรวมมากขึ้นว่าเราจะวาดอะไรลงไปเราจะลงสีอะไรมันคือการวางแผนการมองทุกอย่างอย่างเช่นเราสามารถเอาการมองภาพรวมหรือว่าการมองโครงสร้างเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นโครงสร้างหรือแก่นของปัญหานั้นจริงๆเราก็จะแก้มันได้ดีเขายังยึดถือความคิดเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันพี่ป้อมก็บอกว่าตอนเด็กๆก็มีอาจารย์ถามเหมือนกันนะว่าเฮ้ยหนูอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรทุกคนก็จะตอบคล้ายๆกันเหมือนทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นอยู่มั้งผมอยากเป็นตำรวจครับผมอยากเป็นทหารครับผมอยากเป็นหมอพี่ป้อมก็เป็นคนที่ตอบว่าอยากเป็นตำรวจแต่ก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันจะเป็นได้ยังไง
แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นจริงๆด้วยในตอนที่เราเรียนเพาะช่างอยู่ครับภาพที่เราอยากทำงานราชการมันยังคงมีอยู่ไหมครับพี่ป้อมมีบ้างแวบๆเข้ามาแวบเข้ามาก็คือในส่วนของทหารตำรวจซึ่งจะมีเขาเรียกว่าหน่วยงานไหนไหมที่จะต้องการคนทำต้องการที่ทำงานศิลปะก็ยังมีคิดถึงเรื่องนี้อยู่มีคิดแต่ว่าคิดน้อยมากเพราะว่าด้วยต้นทุนของเรามองว่าเป็นองค์กรที่ยากมากที่จะเข้าไปแล้วเราไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ได้หรอกเพราะว่าด้วยสิ่งที่เราไม่ได้เรียนโรงเรียนในร้อยอันนั้นคือตัดประเด็นไปแล้วจริงๆหลังจากจบเพาะช่างมาเนี่ยเราก็จะอยู่ในบริษัทซึ่งเป็นบริษัทโฆษณาเล็กๆทำงานในส่วนของงานโฆษณาเกือบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์ติสต์นะครับทำอาร์ตเวิร์กทำวิชวลไลเซอร์อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมีครีเอทีฟซึ่งคอยคิดงานแล้วมาบอกเราอีกทีหนึ่งใช่เราก็จะช่วยในเรื่องของงานตรงนั้นก็เหมือนเป็นบริษัทเล็กๆที่เป็นบริษัทแบบเหมือนครอบครัวนะครับแล้วไปอยู่บริษัทโฆษณาเป็นยังไงบ้างครับพี่ป้อมเรื่องของการทำแอดโฆษณาทำอะไรต่างๆก็ไม่ได้ตามที่เราเรียนมาก็ทำให้เราปรับแนวคิดที่จะทำงานในเพื่อจะได้อยู่ได้เนี่ยเพื่อที่อยู่ได้สิ่งสำคัญคือเราต้องอยู่เขาให้ได้อ่ะมันเกิดจากความเข้าใจเขาก่อนใช่เกิดจากความเข้าใจเกิดจากการที่เราต้องทุ่มเททักษะถึงเราจะไม่ถนัดแต่เราก็ต้องทำให้ได้ต้องพัฒนาอยู่นานไหมครับพี่ป้อมบริษัทแรกช่วงนั้นจะสับเปลี่ยนบ่อยมากเปลี่ยนงานบ่อยมากเปลี่ยนบ่อยเพราะอะไรครับเราอาจจะยังไม่เจออะไรที่เป็นความมั่นคงเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำไปในระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีที่เดินต่อนะเราทำงานเนี่ยเราทำงานทุกอย่างที่เราทำได้ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเล็กๆโรงพิมพ์เล็กๆอะไรต่างๆเหล่านี้เราทำได้หมดมันก็เหมือนช่วงเวลาที่เราหาประสบการณ์นะครับเพื่อที่จะรู้ว่าในสังคมของศิลปะมันมีอะไรบ้างมันไปลองผิดลองถูกไงบ้างมันก็ไม่ถึงกับลองผิดลองถูกนะแต่ว่ามันมีความจำเป็นที่เราต้องเข้าไปทดลองอ่ะเพราะว่ามันต้องหางานทำนะเมื่อจบมาแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราเนี่ยหลังจากจบมาคือหางานทำครับนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไฟบังคับเหมือนกันว่าเราจะไปสมัครตรงไหนแล้วเราจะอยู่ตรงไหนเคยไปทำอะไรมาบ้างครับพี่ป้อมก่อนที่จะได้มาเป็นตำรวจเล่าให้ผมฟังหน่อยครับเราไปโฆษณากันแล้วโรงพิมพ์นามบัตรก็แล้วอะไรครับนิตยสารต่างๆนะก็มีการทำอาร์ตเวิร์กทำเลเยอร์รูปเล่มอะไรต่างๆนิตยสารก็เคยทำช่วงที่ทำตรงนั้นเนี่ยด้วยบุคลากรของเขาน้อยนะเราก็มีโอกาสได้เป็นนักข่าวร่วมกับทีมงานจบเพาะช่างใช่แต่ไปเป็นนักข่าวด้วยใช่ครับใช่นักข่าวก็คือไปสัมภาษณ์ไปเขียนข่าวใช่ครับช่วยฮะช่วยมันเลยเกิดแนวคิดว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกคนสามารถทำได้ส่วนทำดีได้ดีหรืออีกเรื่องหนึ่งแต่ทุกคนทำได้มันก็เลยทำให้เรามีแนวคิดเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยถ้าเราพอที่จะทำได้เนี่ยทำไปเลยไม่ต้องกลัวอย่าไปรอให้เก่งนะครับอย่าไปรอให้เก่งเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำเพราะว่าคนเก่งเนี่ยมันก็มาจากคนไม่เก่งทั้งนั้นแหละแต่ไม่ได้ทำจนมันเก่งอันนี้แต่ถ้าเราอยากจะทำแล้วมันทำแล้วมันไม่ได้เสียหายแต่มันเกิดประโยชน์เราก็ทำไปเลยนะครับจากการที่เราจบเพาะช่างเรามาต่อมสวประสานมิตรถ้าเราจบปริญญาตรีเนี่ยการทำงานโอกาสเราก็จะอยู่ในระดับที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นสิ่งสุดท้ายที่ได้ทำก่อนจะมารับข้าราชการตำรวจคืออะไรครับก็คือบริษัทโฆษณากลับไปบริษัทโฆษณาเหมือนงานแรกเลยใช่ก็วนไปวนมานะครับครับช่วงท้ายเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการเตรียมตัวก็ไปอยู่บริษัทเล็กๆเป็นอาร์ตดีเรคเตอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมตัวที่จะหาช่องทางเรื่องของการเข้าสอบตำรวจคือจริงๆเราก็ยังมองว่าความสามารถของเราที่เราจบมาในเรื่องของวิจิตรศิลป์
ไม่ได้จบนิเทศ อืม เราอาจจะไปได้แค่ระดับหนึ่งก็เหมือนว่ามันไม่ใช่เส้นทางเราโดยตรง อืม ที่จะทำให้เราโตขึ้นกว่านี้ อืม นะฮะ ผมเข้าใจละ ด้วยทักษะประสบการณ์ต่างๆ ที่เราผ่านงานมาสาขาวิชาที่เราเรียนมา มันเอื้อกับเรา เอื้อกับเราแล้วมันตรงกับการ อืม ใช้งานในส่วนของการสเก็ตภาพคนร้าย ถ้าบอกว่าวันแรกที่พี่ป้อมสมัครตำรวจเนี่ยคือมุ่งมั่นเลยว่าฉันเนี่ยจะไปอยู่ในตำแหน่งการสเก็ตภาพคนร้ายเหรอครับ ถูกต้องครับคือเรามองในจุดนี้ เพราะเราเห็นความเป็นไปได้ของอาชีพเราที่จะไปอยู่ตรงนั้น ใช่ครับ มันเป็นไม่ได้ที่เราจะคิดว่าไปเป็นพนักงานสอบสวน นะฮะ ใช่ หรือจะเป็นไปอยู่กองปราบ มันเป็นไม่ได้ แนวคิดนั้นไม่มี อืม ถ้าไม่มีงานในส่วนนี้เนี่ย อืม เราก็ไม่มีแนวคิดที่จะ คือเราจะเอาจุดเด่นของเราเนี่ยแหละ ใช่ครับ เข้าไปทำตรงนั้นให้ได้ แล้วเราไปเห็นอะไรมาครับว่า ถึงรู้ว่ามันมีหน้าที่นี้ตำแหน่งนี้อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก่อนที่เราจะเข้าทำงาน ก็จะมีคนที่พูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ มีหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวที่มีภาพสเก็ต อืม ใบหน้าผู้ต้องสงสัย อืม ก็เราก็ยังแอบคิดอยู่ว่า อืม เราน่าจะทำได้อ๋อโอเค อ่า นี่คือกระบวนการหนึ่ง อืม ในการสืบสวน อืม หาตัวผู้กระทำความผิด เราเริ่มเข้าใจแล้ว อืม เราก็คิดว่า เริ่มศึกษาแล้วว่า ในองค์กรในหน่วยงานนี้มีความต้องการไหม ที่จะรับก่อน มันก็คือเป็นความตั้งใจที่เราคิดว่ามันถึงจุดแล้ว มันถึงเวลาแล้ว เหมือนโอกาสสุดท้ายอ่ะ ครับ ที่เราเคยใฝ่ฝันไว้ตั้งแต่เด็กว่าเฮ้ยตำรวจทหาร แต่ว่าพอคิดเสร็จแล้วเราก็จะคิดทันทีเลยว่ามันเป็นยาก เพราะเราไม่สามารถที่เข้าไปได้ อืม แต่พอมาถึงจุดนี้เนี่ย เรามองว่าศิลปะเนี่ย มันก็นำพาเรามาสู่กระบวนการนี้ได้ มันเป็นไปได้แล้วตอนเนี้ย เป็นไปได้แล้วตอนนี้ จริง ๆ สิ่งนี้มันก็เป็นความใฝ่ฝันของคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน อืม ระบบราชการก็ยังเป็นที่ยอมรับของผู้ใหญ่ อืม นะครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่จะเปลี่ยนความคิดเรา แต่ในส่วนของความคิดเราเนี่ย มันก็เริ่มมีความคิดที่เรื่องของความมั่นคงการได้ทำงานบริษัทโฆษณาที่มีเงินเดือนเยอะๆ แต่ไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้เราต้องออกจากจุดนั้น เขาอาจจะไล่เราออกวันหนึ่งก็ได้ ใช่ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเหมือนกัน อืม ด้วยความที่เราแบบอาจจะหนีจากสภาพตรงนั้นมากกว่า อืม ด้วย เคยมีคำที่เขาพูดกันเนี่ยคือคนที่เรียนศิลปะนะสามารถที่จะทำอะไรได้เกือบทุกอย่างผมว่ามันจริงนะ นั่นไม่ได้หมายความว่าทำแล้วดีที่สุด อืม แต่ว่าเราสามารถที่แอพพลายจากการเรียนศิลปะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนำไปใช้ในการทำงานได้ค่อนข้างเยอะ อืม อย่างน้อยก็ความพยายาม อืม นะเมื่อเราพยายามเนี่ยเราทำได้ทุกอย่างนะ สิ่งที่เราได้ชัดๆเลยคือ การรู้ตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร มันอาจจะดูเป็นคำถามที่ง่ายมากนะว่าตัวเองชอบอะไร ประสบการณ์ที่พี่ป้อมเล่าให้ฟังจากการเปลี่ยนงานบ่อยๆเนี่ยมันมาจากการที่เขาขวนขวาย และพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด พยายามไปลองทำงานที่ใหม่ๆ เพื่อได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่ เพื่อได้รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไร โดยไม่ต้องรอว่าโอกาสนั้นมันจะเข้ามาหาเรา แต่มันคือการก้าวเข้าไปเพื่อมองหาโอกาสใหม่ๆ และคิดว่าวิชาชีพที่ตัวเองทำอย่างงานศิลปะจะเข้าไปอยู่ในฝ่ายของการสเก็ตภาพคนร้าย หรือว่ากองพิสูจน์หลักฐานได้ จึงตัดสินใจไปสมัครเป็นตำรวจนั่นเอง พี่ป้อมเขาเล่าให้ฟังว่าตำรวจเนี่ยก็มีสิ่งที่ต้องการคนที่จะมาสเก็ตภาพคนร้าย และเขาเห็นว่าเอ้าทักษะเนี่ยมันมาจากการวาดรูปนี่หว่า การทำพอร์เทรตที่ตัวเองทำได้นั่นเขาก็น่าจะทำได้สิ เริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับมันก็เกิดจากเรื่องของในระบบการทำงานที่เราค่อนข้างที่จะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว ความเปลี่ยนแปลงก็คือการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเนี่ยมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่พัฒนา ครับ หรือดีขึ้น พี่ป้อมผมขออนุญาตถามแบบคนไม่รู้เลยครับ เวลาที่เราจะไปสมัครสอบตำรวจแบบเนี้ยครับเขามีบอกไหมครับว่า
เขาจะรับเราไปทำในตำแหน่งไหน หรือว่าถ้าเราสอบเข้าไปอ่ะเราจะได้ไปอยู่หน่วยไหนสังกัดใครอะไรอย่างเงี้ยครับ ในณเวลานั้นเนี่ยจริงๆการสอบเข้าตำรวจมันก็มีหลายรูปแบบ อืม อย่างสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจอย่างเงี้ยก็จะเป็นวุฒิเฉพาะ เราสามารถเลือกสอบตรงเข้าไปใน ใช่ พิสูจน์หลักฐานได้เลย ใช่ครับ แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าเข้ามาแล้วจะทำงานได้ดีขนาดไหน อืม นะแต่ว่าด้วยวิชาชีพของเราทำได้ อืม นะครับในเรื่องของงาน ครับ ศิลปะ แต่อย่างอื่นเราไม่คิดเลย อืม จนพอได้ขึ้นมาเนี่ยเราถึง อืม จะรู้สึกดีใจนะ อืม ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ครับ ว่าเฮ้ยชีวิตเรา มันพลิกผันไหม มันคือเป็นตำรวจ เป็นตำรวจแล้ว ก็เป็นงานที่เขาเรียกว่างานสมุดภาพคนร้าย อืม ก็คืองานสเก็ตภาพคนร้ายนั่นแหละ คือเริ่มมาเราก็ได้ทำเลย ใช่ครับ ครับ เพราะฉะนั้นในฝ่ายเนี้ยน้องๆเขาจะน่ารักทุกคน อืม นะครับโดยรวมถึงผู้บังคับบัญชาด้วย ครับ ซึ่งมีผู้บังคับบัญชาที่จบในด้านศิลปะด้วย อ๋อมันก็เหมือนคนที่ค่อนข้างจะคุยภาษาเดียวกันอยู่ คือ แล้วด้วย ภาษาเดียวกันต่างกันตรงที่ว่าประสบการณ์ของรุ่นพี่ หรือผู้บังคับบัญชา ครับ ซึ่งเขาเริ่มที่จะเป็นตำรวจมากกว่าศิลปะ เขาอยู่มานานกว่าเรา อยู่มานานกว่าเรา ทีนี้อยากให้พี่ป้อมเล่ากระบวนการที่เราสเก็ตภาพคนร้ายให้ฟังหน่อยครับ วิธีการมันมายังไง เราถึงเริ่มสเก็ตเป็นภาพคนร้ายได้ เราต้องทำอะไรบ้างครับ เมื่อมีอาชญากรรมเกิดขึ้นเนี่ยผู้เสียหายแล้วกันผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์ อืม กับพนักงานสอบสวนสมมติเบื้องต้นเลยเนี่ยทางพิสูจน์หลักฐานก็จะต้องออกไปตรวจสถานที่เกิดเหตุก่อน อืม คนร้ายทิ้งร่องรอยอะไรไว้ไหมแต่ในส่วนของพยานที่สำคัญอีก อืม คนหนึ่งก็คือพยานบุคคล สิ่งสำคัญที่พยานจะให้ข้อมูล ถ้าพยานมีข้อมูลที่ให้ข้อมูลได้มากเท่าไหร่ อืม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถที่จะสเก็ตเป็นภาพออกมาได้คล้ายมาก มันน่าจะเป็นความที่ยากที่สุดในการสเก็ตเลยไหมครับ ความยากเหรอฮะ อืม คือเรื่องราวของการสื่อสาร การซักถามพยานเขาเรียกเป็นบทบาทสำคัญมีบทบาทสำคัญ การสื่อสารจะได้ผลไหมจะประสบความสำเร็จไหมนะครับ องค์ประกอบมันก็จะมีว่าพยานหรือผู้เสียหายนั้นน่ะจำได้ไหม ครับ จำได้มากน้อยขนาดไหน อืม ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่มีพยานหรือผู้เสียหายคนไหนที่นั่งมองพยานมาเพื่อที่จะจดจำ ใช่ เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยผู้เสียหายหรือพยานไม่รู้นะไม่มีทางรู้เลยว่า อืม คน ว่ามัน ร้าย จะเกิดเหตุ คือคนร้ายที่จะ เอ ป อ รากฏเป็นตัวเป็นคนร้ายขึ้นมา ครับแล้วยิ่งบางเหตุการณ์เขาแบบปิดบังใบหน้าอีกอะพี่ป้อมทำไงอะครับเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยประเด็นนั้นมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ประเด็นนั้นเป็นประเด็นที่เขาเรียกว่าเราก็จะต้องใช้จิ๊กซอว์ในการที่จะเชื่อมโยงระหว่างพยาน อืม ก่อนพยานคนนี้จะเห็นคนร้ายคนนี้นะครับ คนร้ายเคยปรากฏตัวที่ไหน แล้วตรงจุดนั้นมีพยานที่เห็น อืม ใบหน้าคนร้ายหรือไม่ อย่างเช่น คนร้ายก่อนจะเข้าธนาคาร อืม ก่อนจะเข้าไปปล้นธนาคารเนี่ย คนร้ายไม่ได้อยู่ๆมาถึงแล้ว แล้วใส่เลย ใช่ แสดงว่าก่อนหน้านั้นเขาอาจจะถอด มีอาจจะการเตรียมการมา อืม หรือบางคนก็อาจจะมาจอดรถแถวๆนั้นอะ อืม แล้วก็ใส่ อืมแล้วก็ต้องนั่งไปหาไปถามไล่ไปเรื่อย ใช่ครับ จริงๆอ่ะคดีหลายคดีนะครับที่มันมีผลที่ทำให้รู้ตัวคนร้าย แต่ว่าภาพสเก็ตเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้ถูกเปิดเผย การสเก็ตภาพคนร้ายเนี่ยส่วนมากจะเป็นการทำงานแบบปิดทองหลังพระเป็นงานสนับสนุนในเบื้องต้น ภาพสเก็ตเนี่ยบทบาทของภาพสเก็ตคือทำยังไงที่จะให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยสงสัยคนที่กระทำความผิด ๆอยากให้พี่ป้อมเล่าให้ผมฟังสักคดีหนึ่งครับ ที่เรารู้สึกว่าเราจำได้แม่นเลย ก็ถ้าเป็นจะเล่าเนี่ยก็คงต้องเป็นคดีที่ระเบิดที่แยกราชประสงค์นะครับเพราะคดีนี้จริง ๆ แล้วเป็นคดีที่รุนแรงนะฮะมีผู้เสียชีวิต มีผู้บาดเจ็บ แล้วเกิดในจุดที่เป็นจุดกลางของกรุงเทพมหานครคือเขาก็จะมีการใช้ระเบิด ใช้วัตถุระเบิดเนี่ยใส่ในเป้
เข้าไปนั่งในเก้าอี้ในบริเวณที่พระพรหมเอราวัณจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาก็จะเอาเป้ออกพอเป้วางเสร็จคนร้ายก็ทำทีเป็นว่าใช้โทรศัพท์มือถือคุยโทรศัพท์เดินไปเดินมาก็เดินออกจากสถานที่นั้นไป ทิ้งเป้ไว้ ทิ้งเป้ไว้ระยะหนึ่งเขาก็จะเรียกจักรยานยนต์รับจ้างออกจากสถานที่นี้ไป คนที่สังเกตการณ์อยู่แล้วเป็นทีม ก็จะทำงานกดระเบิด ผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็เรียกรถจักรยานยนต์รับจ้าง แล้วก็ไปที่บริเวณสวนลุมพยานคนแรกแล้วก็แทบจะคนเดียวในเคสก็คือคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง มันใช้จินตนาการจากคำบอกเล่า เขาเรียกว่าการสังเกตภาพเนี่ยใช้เรื่องของการซักถาม บางคนจำได้ในภาพรวมของใบหน้าจำความคล้ายได้ แต่จำรายละเอียดไม่ได้นะอย่างเช่น เรามีเพื่อนกี่คนจำได้หมด ครับ ใช่ไหมแต่เราไม่ได้ไปจำชิ้นส่วนรายละเอียดนะเราจำด้วยความเป็นสมองของเราเนี่ยจำบันทึกความทรงจำว่าคนนี้คืออย่างเนี้ยบางครั้งเดินเราเห็นเพื่อนด้านหลังเราจำได้ อืม ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเป็นประเด็นหนึ่งซึ่งคำว่าจำได้เนี่ยแล้วไม่ได้สังเกตในลักษณะชิ้นส่วนต่างๆบนใบหน้าเนี่ยให้ข้อมูลไม่ได้ อันนี้คือปัญหาใหญ่เลย แต่พอคดีราชประสงค์ที่ตอนนั้นพี่ป้อมช่วยในการสเก็ตภาพคนร้ายออกมา แล้วนำไปสู่การจับกลุ่มก็ทำให้คนได้รู้จักพี่ป้อมมากขึ้นในตอนนั้น มันจริงๆจะว่าจะเป็นเพราะภาพสเก็ตอย่างเดียวไม่ใช่นะ การทำงานของกระบวนการ องค์ประกอบหลายๆอย่าง องค์ประกอบต้องใช้ทุกอย่างพยานหลักฐาน แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเข้าถึงตัวคนร้ายเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยภาพสเก็ตมีความสำคัญมาก ถ้าเราได้พยานที่มีการสังเกตจดจำที่ดี ให้ข้อมูลที่ดีแล้วสามารถสื่อสารออกมาเป็นภาพที่มีความคล้ายได้นะครับ อันนั้นนะคือเราจะสามารถเข้าถึงตัวคนร้ายได้รวดเร็ว มันทำงานกันหลายส่วนเหมือนกันนะพี่เนาะ มันเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างพยานผู้เสียหายกับเจ้าหน้าที่สังเกตภาพ ครับ ไม่มีใครที่เก่งที่สุด ม เราต้องเข้าใจว่างานชิ้นเนี้ยมันเกิดขึ้นจากคนสองคนนะครับ ครับ แต่เราเองเนี่ยเราก็ต้องใช้ทักษะ การซักถามกับทักษะของเราเนี่ยให้มากที่สุดนะเพื่อที่จะ ครับ ทำให้ภาพมันมีความคล้ายมากที่สุด เราเห็นพี่ป้อมทำงานสเก็ตภาพคนร้ายแล้วสเก็ตภาพเด็กหายก็ทำแล้วสเก็ตภาพศพมีด้วยครับ สเก็ตภาพจากศพเราทำด้วย เราทำไปทำไมครับพี่ป้อมอันนี้ผมอยากรู้ ประเด็นของการสเก็ตภาพจากศพเนี่ยนั่นหมายถึงว่าศพนั้นเป็นศพนิรนามนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ยังไม่รู้เป็นใคร สาเหตุที่ไม่รู้คืออะไรคือเมื่ออาชญากรจะก่อเหตุเนี่ยนะครับจะฆ่าใครสักคนเนี่ยการที่จะนำศพไปลอยน้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายสุด ครับ ง่ายสุดบางครั้งก็ฆ่าใกล้ๆแม่น้ำเลยก็ได้ แล้วก็โยนลงน้ำ แล้วก็โยนลงน้ำเลย แต่ว่ากว่ามันจะลอยมันต้องอืดเลยครับพี่ป้อม ใช่นี่ไงครับพอศพเนี่ยลงน้ำปั๊บเนี่ยกี่วันถึงจะโผล่ขึ้นมา ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า3 วัน นะแล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่คนร้ายเนี่ยหลบหนี3 วันที่ผ่านไปเนี่ยใบหน้าศพจะเปลี่ยนแปลง จะมีลักษณะที่อาจจะโดนขูดขีดหรือว่าโดนอะไรไปบ้างที่มันจะทำให้ใบหน้าเนี่ยไม่ได้คงสภาพเดิมแล้ว พอใบหน้าเปลี่ยนปั๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยญาติก็ยังจำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าผู้เสียชีวิตคือใคร เพราะฉะนั้นเราจะสืบหาคนที่ ผู้เสียชีวิตนี้เราต้องรู้ก่อนว่าคนนี้เป็นใค เรา ร ต้องรู้ว่าคนนี้เป็นไง แล้วถึงจะหาคนฆ่าได้ แต่จริงๆเป้าหมายแรกเนี่ยเราแค่คาดหวังว่าภาพที่เราทำเนี่ยเป็นองค์ประกอบของการสืบสวนในระยะแรกนะครับ ในระยะที่ยังไม่สามารถที่จะรู้ตัวว่าผู้เสียชีวิตคือใคร ครับ ด้วยความที่มีใจรักในศิลปะ แล้วก็เริ่มชอบกับบทบาทของการเป็นตำรวจพอมันผสมผสานกันเนี่ยเราก็จะมองว่าการทำงานตรงนี้มันเป็นประโยชน์เพื่อประชาชนแล้วก็เพื่อสังคม อย่างที่เราพูดกันตลอดว่ามันทำให้เห็นว่าความแน่นอนอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในชีวิต พ
ผมรู้สึกถึงความเป็นไปได้ในทุกอย่าง ใครจะไปรู้ว่าไอ้ส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราหรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะมันกำลังค่อยๆหล่อหลอมเราให้กลายเป็นคนคนหนึ่งในอนาคตข้างหน้าก็ได้ เหมือนพี่ป้อมอะก็ไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นผู้กำกับของหน่วยงานที่สเก็ตภาพคนร้ายจากศิลปะที่เขาทำเพราะฉะนั้นโลกเนี้ยหรือว่าในชีวิตเนี้ยเราทำได้ทุกอย่างเลย ขอให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำมันจริงๆมันจะกลายเป็นแผนที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยคือการวางแผนของเรา แต่แค่เราทำทุกวันให้มันดีที่สุดแล้วเดี๋ยวชีวิตมันจะพาเราไปเหมือนที่ชีวิตพาพี่ป้อมไป ฟังครึ่งแรกของพี่ป้อมก่อนจะเป็นตำรวจกับตอนเป็นตำรวจมันแทบจะพูดได้เลยว่ามันหนังคนละม้วน เอ่อมันหนังคนละม้วนเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ย อืม เริ่มต้นของชีวิตเนี่ยมันอาจจะเป็นประสบการณ์ในเรื่องของเฉพาะด้านที่เราเรียนมา อืม แล้วก็ทำงานสังคมก็จะอยู่ในกลุ่มตรงนั้น แต่พอเรามาอยู่ตำรวจเนี่ยสังคมจะหลากหลาย อืม คนรวยคนจนคนดีคนเลวเจอหมด ทุกอย่างเราก็จะเข้าใจคนทุกคน อืม เพราะบทบาทของทุกคนมันแตกต่างกัน ถ้าจะให้พี่ป้อมสรุปว่าตัวเองจริงแล้วแท้จริงอะตัวตนของเราจริงๆพี่ป้อมมองว่าตัวเองเป็นงานศิลปะ หรือว่าเป็นทางอาชีพตำรวจราชการอะพี่ ถ้าจะพูดจริง ๆ เลยนะก็คือตำรวจศิลปะนะ ผสมเลย อาร์ติสต์โปลิสเลย เพราะว่าเราไม่เคยทิ้งความสามารถของเราที่เราทำได้ เพียงแต่เราหยิบความสามารถที่เราทำได้เนี่ยมาใช้ในกระบวนการยุติธรรม อืม มาใช้ในองค์กรตำรวจ ทุกเรื่องที่มันเป็นศิลปะแล้วมันสามารถที่จะ อืม สอดแทรกเข้ามาใน อืม ในกระบวนการยุติธรรม อืม หรือในองค์กรตำรวจได้ ครับ เราก็สามารถที่จะ อืม หยิบเข้ามาทำ อืม หยิบเข้ามาใช้ คำถามที่ตามมาคือว่าทำไมเราถึงอยากจะทำอะไรเพื่อสังคม แล้วพี่ป้อมอยากจะเห็นมันเป็นยังไง เรารู้ไงว่าสังคมเนี่ยแต่ละสังคมเนี่ยต้องการอะไร อืม ตัวเราเองก็ต้องการใช่ไหมเราก็ยังขาด อืม เราไม่ใช่คนที่ได้มีอะไรที่จะครบ อืม สมบูรณ์ เหมือนตอนเรายังไม่ได้รับโอกาส ใช่ครับ เราอยากได้โอกาสนั้น ใช่ ในวันที่เรามีความหมายอะไรบางอย่างที่ทำได้ เราก็เลยอยากจะทำแบบนั้นให้กับคนที่เขาต้องการโอกาส ที่บอกไปว่าคนเราทุกคนเนี่ยสามารถช่วยคนอื่นได้ อืม อยู่ในศักยภาพของตัวเอง อืม เพราะว่าถ้าเรามีจิตใจที่อยากช่วยเราจะเริ่มนึกถึงใจเขาใจเรา คิดถึงคนอื่นมากขึ้น ใช่ครับ ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้สังคมเนี่ยอยู่อย่างมีความสุข จริงๆ บทบาทของการช่วยเหลือสังคมเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ ทุกคนใช้ศักยภาพของตัวเอง ความสามารถของตัวเอง เข้าไปช่วยสังคมในจุดที่สังคม บางสังคมบางจุดเขาต้องการ อืม สิ่งต่อไปก็คืออะไรที่มันจะเพิ่มเติมจากหน้าที่หลักของเรา อืม เราสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเป เรา ล่า สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่า อืม แล้ว อืม สิ่งที่เราทำมันไม่ได้ผิด แล้วก็สิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ก็คืออย่างเช่น เราทำงานในบทบาทหน้าที่ของตำรวจ ครับ ดูแลงานสเก็ตภาพคนร้าย พยานและผู้เสียหาย เราให้ความช่วยเหลือเขาเต็มที่ อืม อย่างเต็มที่นั่นคือหน้าที่ของเรา ครับ ถือว่าสำเร็จแล้ว อืม นะครับ จุดที่เราพัฒนาขึ้นไปอีกเนี่ย เราเริ่มจากการที่เราเห็นความเดือดร้อน ไปถึงคดีของเด็กหาย แต่ในเมื่อเด็กเนี่ยบางทีหายไป 4-5 ปีแล้วนะครับ การติดตามก็ยังไม่บรรลุเป้าหมาย อืม ใช่ เราก็มาคิดถึงการพัฒนาไปถึงเรื่องของการสเก็ตภาพเด็กหายให้มีอายุเทียบเท่าปัจจุบัน อืม เหมือนภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่เลย อันนี้เป็นน้องจีจี้ ที่ นะครับ ตอนที่น้องเขาหายตัวไปน้องเขาเด็กกว่าในภาพนี้ ตอนนั้นอายุ9 ปีนะ อืมจากในภาพนี้เราคาดว่าน้องประมาณเท่าไหร่แล้ว ตอนที่สเก็ตครั้งนั้นเนี่ยเมื่อปี 63 เนี่ย อืม ก็น่าจะอายุประมาณถ้าบวกไปนะฮะก็จะประมาณ 19 18 19 ได้ ก็เหมือนเราจินตนาการจากประสบการณ์เราว่า ถ้าน้องโครงหน้าแบบนี้แล้วเติบโตขึ้นไป 10 ปีจะประมาณไหน ก็ออกมาเป็นรูปนี้ ใช่ครับ ต่อไปพอเราคิดถึงเรื่อง
ทำสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยปัญหาต่างๆที่เราเจอในเรื่องของการสเก็ตภาพคนร้าย หรือว่าอาชญากรรมที่เกิดขึ้นประชาชนจะไม่สามารถจดจำเขาเรียกว่าใบหน้าของผู้ต้องสงสัยได้ อืม เราก็ต้องคิดต่อละปัญหาตรงเนี้ยคืออะไร เราก็เลยจัดโครงการทำโครงการเป็นโครงการเตือนภัยขึ้นมา อืม นะพอทำโครงการเตือนภัย เราก็ทำงานเชิงรุกเดินเข้าไปหานะครับ ไปพูดคุยกับเขาให้ข้อมูล การทำงานของเราเป็นแบบนี้เราสามารถสนับสนุนงานในเรื่องของการสืบสวน การป้องกันอาชญากรรมที่สำคัญก็คือเรื่องของการสังเกตจดจำปัจจุบันนะครับ หลังเกษียณเนี่ยก็คือ ยังคงเป็นอาจารย์พิเศษที่โรงเรียนในร้อย ครับ ตำรวจสามพราน อืม นะครับแล้วก็หลักสูตรสืบสวนคดีอาญาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน้าที่อื่นๆ ก็อย่างเช่น เป็นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัย บางที่ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ถือว่าเป็นการช่วยสังคม อืม เป็นการต่อยอดการทำงาน ปัจจุบันถ้าเรายังคงทำสิ่งใดได้ เราจะทำอย่างต่อเนื่อง อืม แววตาพี่ป้อมตอนเล่าอาชีพตอนเป็นตำรวจอะมันเป็นประกายเลยอะมันเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ มันเต็มไปด้วยความสุขของความหมายของการมีชีวิตอยู่ของเขาอะพี่ป้อมรู้สึกว่าไอ้ทักษะที่ตัวเองมีอย่างงานศิลปะ มันช่วยเหลือคนได้อะแล้วมันทำให้เห็นว่านี่แหละ คือความหมายของการมีชีวิตของพี่ป้อม